ดิจ้าครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมสั่งมาอีกแล้ว ก็คือแคปรถเสียงนะครับผมเพราะว่าตัวเดียวเอาไม่อยู่บอกเลยแคปรถเสียงตัวเดียวเอาไม่อยู่ผมว่าจะใส่2ตัวผมใส่แคปรถเสียงแบบรังผึ้งไปตัวหนึ่งตรงนี้อันนี้อันเล็กน่าใส่ตรงนี้ตัวนี้ครับไปเดี๋ยวตัดฉากมาตอนตัดเลยดีกว่าเพราะว่าผมเกียจถอดท่อแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวเพราะตอนนี้รถดูดซ่วมเพราะว่าทำงานอยู่ด้วยเดี๋ยวเสียงมันดังไปเดี๋ยวตัดไปตอนถอดท่อเลยกันมาเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อก่อนนี่คือใส่แคปรูปเสียงตัวเดียวนะนี่คือใส่อะไรนะแคปรูปเสียงแบบรังผึ้งตัวเดียวเสียงอย่างนี้ประมาณนี้ฮะเสียงไปเดี๋ยวผมจะใส่ไอ้ตัวนี้เพิ่มดูซิว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนไปเดี๋ยวเราใส่กันเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนใส่เลยกันไม่ต้องเสียเวลาโอเคตอนนี้ขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมกล้องแบบนี่มาดูกันใกล้ลิ้นพันโอ้ยเจ็บเลยมาดูกันใกล้ๆครับมาดูกันใกล้ๆเฮ้ยเห็นนะเดี๋ยวเราใส่กันเลยวางท่อก่อนโหใหญ่ไปแล้วนะชิบหายแล้วใหญ่ไปเดี๋ยวดูที่แก้แล้วแก้คือต่อเข้าไปเนี่ยพอเดี๋ยวจะออกเดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวออกยากเรียนผ่านแล้วตอนนี้ตัวขอนต่อครับผมเพราะว่ามันใหญ่ฟิตพอดีก็โอเคเดี๋ยวลองใส่ท่อระบายเสียงกันฟังเสียงเราจะดูว่าผลจะออกมาดีแค่ไหนนี่คือเสียงของใส่แคปรถเสียง2ตัวนะผมมาฟังเสียงกันเลยโอ้เงียบลงเยอะมากบอกเลยเงียบลงเยอะมากโอเคเลยนะโอเคเลยบอกเลยครับว่าโอเคเสียงเบาและนุ่มขึ้นเยอะมากอะใช้คำว่าเห็นผลดีกว่าเห็นผลชัดเจนนะผมได้เดี๋ยวเก็บงานให้เสร็จผมเสร็จแล้วนะก็เสร็จแล้วไม่มีแล้วอันนี้ผมใส่
ถ้าใครอยากซื้อนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมตอนนี้ผมใส่จุกรถเสียงสมมติมันเรียกว่าอะไรอะจุกรถเสียงหรือแคปรถเสียงผมเรียกจุกรถเสียงแล้วกันตอนนี้ผมใส่จุกรถเสียง2 ตัวคือแบบคือใส่ตรงปลายท่อตรงนี้กับตรงข้อต่อสลิปออนนะผมโอเคก็ไม่มีแล้วแหละได้ใส่2 ตัวเสียงดีขึ้นมากมาเดี๋ยวให้ฟังอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะให้ฟังอีกรอบนึงนะเสียงท่อเสียงเบาลงเยอะครับผมโอเคพอแล้วเดี๋ยวข้างบ้านด่าผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์นะครับผมกดกระดิ่งไลค์แชร์นะจ๊ะโอเคแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเดี๋ยวอะไรเงี้ยอะไรวะจะพูดอะไรว่าลืมช่างมันเถอะลืมแล้วบายแล้วเจอกันคลิปหน้าผมไม่มีอะไรแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับปีพุทธศักราช2563นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าปีใหม่ เดินผ่านเนี่ยดูพูดอะไรนะครับผมก็ท่านก็กำลังเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมโอเคแค่นั้นแหละบ๊ายบายเจอกันจ้าเดินทางปลอดภัยนะครับผมเที่ยวให้สนุกนะบ๊ายบาย